ในขณะที่ทางด้านโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์นะครับเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศซึ่งบอกว่าในช่วงที่เกี่ยวกับบทสรุปสงครามยูเครนแล้วก็เรื่องสันติภาพนั้นเนี่ยครับโจไบเดนบอกว่าสันติภาพนั้นดูเหมือนจะเป็นการทำให้แน่ใจว่ารัสเซียเนี่ยไม่เคยยึดครองยูเครนซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แต่หมายความว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับทางด้านในส่วนของยูเครนและก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่เราจัดหาอาวุธให้เพื่อให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองได้ในอนาคตอย่างไรก็ตามโจไบเดนนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่พร้อมที่จะสนับสนุนยูเครนเนี่ยให้กลายเป็นชาติสมาชิกนาโต้และก็ไม่เคยพูดนะครับว่าเขาจะสนับสนุนให้ยูเครนนั้นเป็นชาติสมาชิกนาโต้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไบเดนบอกนะครับว่าตัวเองเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่1 เดือนที่ประเทศยูเครนตอนที่ตัวเองนั้นเป็นวุฒิสภาหรือว่าเป็นสวนะครับแล้วก็ตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐบอกว่าที่ยูเครนนั้นเนี่ยมันมีการทุจริตคอร์รัปชันมากและก็มีเหตุการณ์อื่นๆอีกหลายเหตุการณ์ประเด็นก็คือว่าชาติตะวันตกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถปล่อยให้ยูเครนเนี่ยล่มสลายได้เพราะนั่นจะเป็นการทำลายเสถียรภาพของทุกประเทศที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียตั้งแต่คาบสมุทรบอลข่านไปจนถึงเบลารุสแต่ก็ไม่ได้ยินดีที่จะให้ยูเครนนั้นเป็นชาติสมาชิกของนาโต้แต่อย่างใดทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วนโยบายเกี่ยวกับไต้หวันล่ะไบเดนก็บอกว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยจะดำเนินการในเรื่องของอาวุธกับไต้หวันหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยครับถูกทางด้านฝั่งของจีนนั้นรุกรานหรือว่าเราเองจะช่วยไต้หวันในการปกป้องนะครับรวมถึงบอกว่าเราจะส่งทหารเข้าไปหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยถูกจีนนั้นบุกเพื่อที่จะยึดหรือว่ายึดคืนพื้นที่เนี่ยนะครับทีนี้ตัวไบเดนเองนั้นเนี่ยครับมีความแตกต่างจากประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนๆซึ่งคนก่อนๆมักจะมีท่าทีคลุมเครือทางยุทธศาสตร์และปฏิเสธที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะว่าจะให้การสนับสนุนไต้หวันอย่างไรแค่ไหนแต่ว่าโจไบเดนนั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาก็ออกมาพูดโดยตลอดว่าเขาจะเข้าแทรกแซงทางทหารในกรณีที่จีนนั้นใช้กำลังทหารเข้ายึดครองไต้หวันทั้งนี้สหรัฐยังคงให้การสนับสนุนด้านอาวุธและการค้าแก่ไต้หวันแม้พยายามจะบอกอยู่เสมอว่าสหรัฐยอมรับในหลักการจีนเดียวก็ตามครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายๆท่านก็จับตามองเหมือนกันโดยเฉพาะบรรดาผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าทางสหรัฐเองค่ะได้เดินทางไปพบปะหารือกับสมเด็จฮุนเซนนะคะระหว่างที่เดินทางเยือนกัมพูชาเป็นเวลา1 วันโดยเรื่องนี้เองทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มองว่านี่หรือเปล่าจะเป็นการส่งสัญญาณนะคะจากสหรัฐไปยังจีนว่าสหรัฐจะไม่ยอมปล่อยให้จีนเข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ฝ่ายเดียวอย่างแน่นอนค่ะนี่เป็นภาพที่ลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเดินทางถึงกรุงพนมเปญนะคะหลังจากที่ได้ร่วมประชุมความมั่นคงแชงกรีลาไดอะล็อกที่สิงคโปร์แล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการครั้งแรกของออสตินเลยค่ะโดยออสตินเองได้พบหารือทั้งสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีประธานวุฒิสภากัมพูชาจากนั้นก็ได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีฮุนเน็ตนะคะแล้วก็คาดว่าจะพบกับรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาด้วยค่ะการเยือนกัมพูชาครั้งนี้มีขึ้นนะคะท่ามกลางความพยายามของสหรัฐที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับกัมพูชาที่ก็หมางเมินกันมาห่างเหินกันมาหลายปีค่ะหลังจากที่จีนได้กลายมาเป็นพันธมิตรสนิทกับกัมพูชาแล้วรวมทั้งได้ทุ่มการลงทุนจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์ในโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่กัมพูชาด้วยแล้วก็ไปปรับปรุงฐานทัพเรือนะคะที่เมืองท่าสีหนุซึ่งมีการสร้างความวิตกกังวลให้กับสหรัฐที่เชื่อว่าจีนเนี่ยแหละจะขอเข้ามาใช้ฐานทัพเรือเรียมเองในการตั้งฐานทัพแล้วก็กำลังพลค่ะย้อนกลับไปสักประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจีนเองยังได้ส่งเรือรบ2 ลำแวะมาที่ฐานทัพนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการซ้อมรบร่วมกันเป็นประจำปีครั้งใหญ่กับกัมพูชาภายใต้ปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่ามังกรทองค่ะโดยจีนได้ส่งเรือรบเข้าร่วมหลายลำเลยมีนายทหารเข้าร่วมหลายร้อยนายด้วยค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าการเยือนของออสตินครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งสหรัฐทั้งกัมพูชาได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกันนอกจากนี้ทั้งออสตินทั้งฮุนมาเน็ตเรียนจบจากสถาบันการทหารเวสต์พอยต์ของสหรัฐเหมือนกันด้วยแต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างฝั่งออสเตรเลียก็มองว่าทั้ง2 ประเทศกำลังมีความพยายามที่จะหาจุดยืนร่วมกันฟื้นฟูความร่วมมือด้านทหารร่วมกันระหว่างกันหลังจากที่ฮุนมาเน็ตขึ้นมาเป็นผู้นำแทนฮุนเซนโดยคาดว่า
ทั้งคู่จะพูดคุยกันเรื่องการซ้อมรบระหว่างกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กัมพูชายกเลิกไปช่วงปี 2560 นะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการส่งสัญญาณจากสหรัฐไปยังจีนว่าสหรัฐจะไม่ยอมปล่อยให้จีนเข้ามามีอิทธิพลนะคะในภูมิภาคนี้ค่ะก็คงจะต้องรอดูนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ากัมพูชานั้นเนี่ยนะครับก็เอียงไปอยู่ด้วยกับฝั่งจีนเนี่ยพอสมควรนะครับหลังจากที่ไม่ยอมให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยใช้ฐานทัพเรือเรียมแล้วก็ไปให้จีนนั้นเนี่ยใช้เรือรบเนี่ยมาเทียบท่าบริเวณฐานทัพเรือเรียมอีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับจากทางด้านบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนากันบ้างนะครับตัวเลขของสำนักงานสถิติแห่งชาติของบอสเนียนั้นได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงเรื่องของการจัดส่งอาวุธมีมูลค่าประมาณ133ล้าน convertible marks นะครับหรือว่าราวๆ 2,700 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นเกือบ 98% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2565 ซึ่งสำนักงานไม่ได้ระบุถึงประเภทของอาวุธและกระสุนนะครับแต่ว่าซูคานเฮเลสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของบอสเนียชื่นชมสิ่งที่เขาเรียกว่าการขยายตัวของอุตสาหกรรมอาวุธนะครับพร้อมบอกว่าโรงงานท้องถิ่นผลิตกระสุนรวมถึงจรวดและกระสุนปืนใหญ่ซึ่งถูกส่งออกไปทั่วโลกตั้งแต่สหรัฐไปจนถึงภูมิภาคตะวันออกกลางรวมถึงประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปในปี 2566 นั้นการส่งออกอาวุธและกระสุนของบอสเนียมีมูลค่า163ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 6,000 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 26% จากปีก่อนหน้าสื่อท้องถิ่นของบอสเนียรายงานนะครับว่าการเพิ่มขึ้นดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการส่งออกกระสุนไปยังสหรัฐอเมริกาสโลวาเกียบัลแกเรียรวมถึงเซอร์เบียนอกจากนี้แนวโน้มข้างต้นยังเกิดขึ้นพร้อมกับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งแม้บอสเนียไม่มีสัญญาขายกับยูเครนแต่สื่อหลายแห่งระบุว่ากระสุนบางส่วนลงเอยอยู่ที่แนวหน้าการสู้รบของยูเครนขณะเดียวกันนั้นมิโลรัสโดดิกผู้นำชาวเซิร์ฟบอสเนียและพันธมิตรของรัสเซียนั้นเนี่ยได้ออกมากล่าวนะครับว่าหน่วยงานของเขากำลังป้องกันการส่งออกอาวุธและกระสุนโดยตรงไปยังประเทศยูเครนอีกด้วยครับแล้วก็มีรายงานว่าสหรัฐเตรียมที่จะคว่ำบาตรศาลโลกนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะออกหมายจับเนทันยาฮูค่ะคณะกรรมาการกิจการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐค่ะได้ผ่านร่างรับตัวกฎหมายด้วยคะแนน9-3ค่ะวัตถุประสงค์ของร่างนี้ในการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ถือว่าเป็นการตอบสนองต่ออัยการศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะกับข้อกล่าวหาและความพยายามในการออกหมายจับต่อนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลด้วยและผู้นำของกลุ่มฮามาสนะคะในฐานะที่เป็นอาชญากรทางสงครามค่ะก่อนหน้านี้เองคารินชองปีแอร์โฆษกของทำเนียบขาวสหรัฐได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของจุดยืนของสหรัฐค่ะว่าแม้ว่าจะสนับสนุนการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่เสนอกับ ICC แต่ก็ไม่ได้นะคะสนับสนุนการคว่ำบาตรต่อศาลอาญาระหว่างประเทศและเขาก็บอกค่ะว่าการปฏิเสธคำร้องของอัยการ ICC ในการออกหมายจับผู้นำอิสราเอลแต่การจะคว่ำบาตร ICC นั้นเราไม่เชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าเหมาะสมนอกจากนี้ก็มีรายงานเข้ามานะคะว่าฝ่ายบริหารในทำเนียบขาวสหรัฐคัดค้านร่างกฎหมายนี้อย่างมากเลยค่ะแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าหากตัวร่างสามารถผ่าน2 สภาไปจนถึงโจไบเดนมีความเป็นไปได้สูงว่าโจไบเดนจะใช้อำนาจวีโต้ของตัวเองนี่แหละในการหยุดตัวกฎหมายเอาไว้ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะมาตรการอื่นที่เป็นตัวเลือกตอบโต้ของสหรัฐต่อศาลอาญาระหว่างประเทศยังไม่เป็นที่แน่ชัดค่ะเนื่องด้วยว่าสหรัฐก็ยังไม่เคยลงทั้งสัตยาบันยอมรับอำนาจหลักการของศาลอาญาระหว่างประเทศมาตั้งแต่ต้นด้วยเหตุนี้ในทางเรื่องของการปฏิบัติแล้วสหรัฐไม่เคยอยู่ในอำนาจตุลาการของศาลอาญาระหว่างประเทศในขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลกลางสหรัฐก็ไม่ได้มอบเงินทุนในการปฏิบัติงานของศาลอาญาโลกด้วยนะคะนี่ครับนี่ก็จะเห็นนี่คือ2มาตรฐานอย่างแท้จริงจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ